แบบใหม่แบบสับแบบใดกันคะปลดล็อกสกิลใหม่มากๆค่ะณตอนนี้ดีดไวโอลินแล้วล่ะคะเพื่อนๆคนอื่นเขาก็สีไวโอลินไปกันนะคะในส่วนของเจ๊เกลนั้นดีดไปเลยจ้าและอีกหนึ่งความน่ารักของวันนี้ที่คุณแม่ชมมาแชร์นะคะในระหว่างที่คุณแม่ชมป่วยไม่สบายค่ะจะมีอยู่คนหนึ่งนะคะที่จะมานั่งเฝ้าคุณแม่ชมน่ารักสุดๆไปเลยค่ะพี่สายฟ้า